สวัสดีครับที่เห็นเป็นไมโครเวฟชาร์ปรุ่นที่ถูกที่สุดในตลาดตอนนี้สำหรับไมโครเวฟ20 ลิตรนะครับเป็นรุ่น R-2200F-S นะครับปกติแล้วไมโครเวฟจะราคาไม่หลุดพันนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ทำราคาถูกไม่ได้เหมือนเตาเหมือนหม้อทั่วไปนะครับสำหรับตัวนี้ก็ผมสั่งซื้อยี่ห้อชาร์ปมานะครับชอบชาร์ปอยู่แล้วสำหรับชาร์ปตัวนี้ค่อนข้างน้ำหนักเยอะนะครับแล้วก็ยี่ห้อนี้ผมมีทั้งตู้เย็นมีทั้งอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยหลายตัวนะครับก็ชอบเป็นพิเศษจริงๆก็สนใจราคาด้วยมีโปรโมชั่นพร้อมทั้งราคาประมาณ 1,700 บาทเท่านั้นเองนะครับค่อนข้างถูกเลยก็งบน้อยขอเอาราคาถูกไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับยี่ห้อนี้เชื่อถือได้มาดูสเปคนิดนึงครับจุได้20 ลิตรนะครับกำลังไฟสูงสุด800 วัตต์แล้วก็มี5 Microwave Power Level นะครับก็คือ5 ระดับใช้งานแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับในกล่องมีตัวนี้ซึ่งเป็นล้อ3ล้อแล้วก็มีถาดมาให้ด้วยนะครับทั่วๆไปถาดสำหรับไมโครเวฟก็ค่อนข้างดูดีนะครับมาดูด้านในกันมาดูตัวเครื่องกันนะครับตัวเครื่องค่อนข้างสวยตัวนี้เป็นสีดำนะครับแล้วก็มีชาร์ปอยู่ตรงนี้ตัวนี้เป็นกระจกนะครับโอ้ค่อนข้างดูดีเลยดูตรงนี้ใกล้ๆนะครับตัวนี้เป็นโครเมียมโอ้โหสวยมากเหมือนโครเมียมรถยนต์เลยครับแล้วก็มีสติกเกอร์เบอร์5อยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างเป็นชาร์ปแล้วก็มีกำลังปรับตรงนี้ปรับตึกเป็นแก๊กนะครับ800 วัตต์สูงสุดนะครับตัวนี้เป็นไมโครเวฟอย่างเดียวไม่ได้มีแบบย่างในตัวนะผมเคยซื้อแบบย่างในตัวมาแล้วมันพังง่ายมากนะครับผมก็เลยแยกไมโครเวฟอย่างเดียวมีเตาอบของ Simpulse แล้วนะครับตั้งเวลาที่ตรงนี้ด้านบนเป็นความร้อนเนี่ยเป็นกำลังไฟด้านล่างก็ประมาณนี้ก็ปล่อยเข้าไปนะครับไม่มีติ้งนะเป็นตึกติ้งเบาๆนะครับเนี่ยมันจะติ้งเบาๆเดี๋ยวมาดูกันว่าจะติ้งดังแค่ไหนตอนเสียบไฟนะครับมี5 ระดับก็ถือว่ามาตรฐานทั่วไปมีรางน้ำแข็งตรงนี้นะครับค่อนข้างสวยโดยรวมที่ผมรู้สึกก็สวยมากนะครับนี่เป็นแถบสีดำนะทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดง่ายเนื่องจากว่าจะเป็นผิวมันนะถ้าโดนน้ำมันอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะเช็ดง่ายนะครับเปิดใช้กันโอเคนี่นะครับมาแบบนี้เลยตัวนี้เป็นใบรับประกันนะครับแล้วก็มีรุ่นเขียนใบรับประกันให้เรียบร้อยตัวนี้รับประกัน1 ปีนะครับปกติก็เขียนแล้วก็ส่งทั่วไปยี่ห้อนี้ประกัน1 ปีเป็นส่วนใหญ่นะครับตัวนี้มาตรฐานครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษโอเคใช้ไปมันก็คงเลอะก็เช็ดตามระยะแหละครับด้านล่างก็โอเคครับเหมือนทั่วๆไปยี่ห้ออื่นก็แบบนี้ตัวนี้ก็เป็นมันเคลือบนะครับล้อใส่ล้อเข้าไปแล้วก็ถาดตัวนี้ถ้าเทียบกันแล้วมันเหมือนเป็นมาตรฐานนะครับมาตรฐานทั่วไปก็วางอย่างเงี้ยแค่นี้เองแต่จุดที่รู้สึกชอบก็คือด้านหน้านี่แหละครับออกแบบตรงนี้มามันพอดีเลยมันจับพอดีเป๊ะเลยนะครับจับถนัดมือมากๆนะครับเนี่ยดึงง่ายมากๆแล้วก็ที่สำคัญไมโครเวฟค่อนข้างทำออกมาได้หนักดีหนักกว่าหลายยี่ห้อนะครับผมไม่แน่ใจว่าหนักเนี่ยดีหรือเปล่านะครับมาดูด้านข้างกันสักนิดหนึ่งด้านข้างตรงนี้มีมอกอยู่นะครับชาร์ปประเทศไทยด้านหลังจะมีสายไฟพร้อมกับติดเทปมานะครับผมยังไม่ได้แกะมาแกะกันตรงนี้เลยโอ้โหน้ำหนักเยอะมากๆนะครับตัวนี้เป็นเทปไม่มีรอยเทปแบบไม่ทิ้งคราบนะครับโอเคสวยใช้ได้สำหรับสเปคนะครับก็เป็นไมโครเวฟโอเว่นนี่ครับ20 ลิตรใช้กับไฟทั่วไปกำลังไฟเข้า 1,270 วัตต์ส่วนกำลังไฟของไมโครเวฟ800นะครับก็ทั่วๆไปก็ประมาณนี้น้ำหนักโอ้โหน้ำหนักตัวเครื่อง11.5 กิโลนะครับมิน่าล่ะมันค่อนข้างหนักนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นวัสดุภายในค่อนข้างที่จะใช้น้ำหนักเยอะนะครับเขาจะมีเบอร์ของชาร์ปประเทศไทยให้อยู่ตรงนี้8 ถึง 17 นาฬิกานะครับโทรติดต่อได้เลยสายไฟที่ให้มายาวประมาณ1 เมตรเป็นชนิด3 ขากลมตามมอก.ประเทศไทยแล้วนะครับน้ำหนัก11 กิโลนี่โอ้โหหนักมากๆด้านนี้มีเขียนคำเตือนบอกว่ามีพลังงานไมโครเวฟห้ามเปิดฝาครอบเครื่องเด็ดขาดตอนใช้งานนะครับ
ในการดึงนะครับมาดูดึงมือเดียวได้ไหมดึงมือเดียวได้ครับถ้าโต๊ะแน่นๆเนี่ยดึงมือเดียวมันสบายมากกับน้ำหนักตัวเครื่องเยอะขนาดนี้แล้วก็ประตูเล็กๆนะครับผมใส่น้ำเข้าไปแล้วผมจะลองไมโครเวฟมือเดียวเลยนะครับดึงอย่างนี้เลยนะมือเดียวดึงได้แต่แค่โต๊ะผมมันโยกแค่นั้นเองเนี่ยครับสบายๆเลยแล้วก็หมุดด้านล่างหนึบดีนะครับลองที่800วัตต์ด้านในมีไฟส่องด้วยปกติทั่วไปครับไฟส่องอาหารไม่ได้สว่างนะก็โอเคมาตรฐานเท่านั้นเองไม่มีอะไรพิเศษนะครับเสียงไม่ดังเสียงพัดลมเบาๆก็เท่ากับรุ่นอื่นๆที่ผมใช้มานะเสียงแก๊กๆไม่มีนะครับตรงนี้เบาๆลองมีติ้งครับจะมีติ้งแต่ติ้งไม่ดังมากนะครับตอนแรกมันไม่มีแต่พอเสียบไฟแล้วเนี่ยมีติ้งนิดหนึ่งก็โอเคนะรู้ว่าติ้งของไมโครเวฟนะครับมาดูน้ำร้อนโอ้เริ่มร้อนแล้วครับร้อนเร็วด้วยแป๊บเดียวเองร้อนเร็วมากนะครับถือว่ากำลังไฟดีโอเคเลยครับสำหรับไมโครเวฟยี่ห้อชาร์ปรุ่นนี้ก็เป็นสำหรับไมโครเวฟอุ่นอาหารอย่างเดียวไม่มีแบบปิ้งย่างในตัวนะครับมันน่าจะทนกว่านะล่าสุดผมใช้แบบปิ้งย่างมาไม่ชอบเลยเสียแล้วนะครับเสียไวมากใช้งานแค่ปีเดียวเองสำหรับตัวนี้ก็เป็นขนาด20ลิตรที่ผมซื้อมาแทนตัวเดิมล่าสุดนะครับเดี๋ยวผมลองซ่อมดูก่อนว่าจะซ่อมได้ยังไงบ้างลองศึกษาหาข้อมูลดูก่อนนะครับว่าเสียที่ไหนบริเวณไหนที่มันมีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนั้นก็เป็นอิเล็กโทรลักนะครับตัวนี้เป็นชาร์ปหวังว่าชาร์ปน่าจะทนกว่าผมใช้ตู้เย็นชาร์ปมาก็ยาวๆเลยครับใช้มาน่าจะ6ปีแล้วสบายๆนะครับก็ถือว่าค่อนข้างนานนะครับกับตู้เย็นตู้นี้ซึ่งเป็นขนาดใหญ่นะผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคกับยี่ห้อชาร์ปหลังจากนั้นก็เลยโอเคชาร์ปตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับถือว่าถูกสุดในตลาดเอามาใช้ประโยชน์จริงจังนี่แหละครับตัวนี้เขามีกันรอยมาให้ด้วยนะครับจะแกะก็ได้นะแต่ไม่แกะก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับตัวนี้ก็หวังว่าน่าจะใช้ได้ยาวๆนะกับยี่ห้อชาร์ปนะครับก็เลยถือโอกาสเอามารีวิวไว้ให้ด้วยเผื่อใครต้องการข้อมูลจะซื้อไมโครเวฟทั้งทีจะใช้แบบไหนดีแบบปิ้งย่างโดยดีไหมผมไม่แนะนำนะครับผมแนะนำให้ไมโครเวฟก็ไมโครเวฟปิ้งย่างราคาถูกมากเลยทุกวันนี้ยี่ห้อจีนก็มีเพียบนะครับสำหรับไมโครเวฟเนี่ยขอเป็นส่งขึ้นไมโครเวฟอย่างเดียวอย่าไปยุ่งกับเขานะครับก็แนะนำประมาณนี้สำหรับท่านใดที่มีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้นะครับสำหรับรุ่นนี้ใช้งานได้ดีครับผมก็ทดสอบแค่นี้แหละจริงๆอย่างอื่นมั่นใจโอเคไม่มีปัญหานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ